ปัจจุบันอุตสาหกรรมแทบทุกสาขาต้องการปรับมาใช้ระบบอัตโนมัติสำหรับสายผลิตท่ามกลางสถานการณ์เช่นนี้มีการนำระบบอัตโนมัติมาใช้กับขั้นตอนการตรวจสอบเพื่อรับรองคุณภาพสินค้ามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เช่นเซมิคอนดักเตอร์หรือคอนเนคเตอร์รวมไปถึงชิ้นส่วนพลาสติกอุปกรณ์การแพทย์ผลิตภัณฑ์อาหารและของใช้ในชีวิตประจำวันรอยตำหนิที่ส่งผลกระทบต่อฟังก์ชันการทำงานของผลิตภัณฑ์จะถูกคัดกรองออกผ่านการตรวจสอบรูปลักษณ์ภายนอกด้วยกระบวนการอัตโนมัติซึ่งเคยทำด้วยมือและดวงตาของมนุษย์จะช่วยเพิ่มความเร็วและความแม่นยำในการผลิตและเสถียรภาพในคุณภาพนำไปสู่ประสิทธิภาพในการควบคุมค่าแรงและต้นทุนในการผลิตได้ในที่สุดอย่างไรก็ตามระบบตรวจสอบลักษณะภายนอกไม่ได้รองรับทุกความต้องการเพราะสายตาและมือของมนุษย์นั้นมีประสิทธิภาพมากเราไม่อาจนำระบบอัตโนมัติมาแทนที่ได้ง่ายๆด้วยเหตุนี้เราจึงมุ่งหวังจะพัฒนาเทคโนโลยีของเราเพื่อทดแทนสายตาของมนุษย์ให้ได้ความใส่ใจเหล่านี้ตอกย้ำประสิทธิภาพของระบบตรวจสอบลักษณะภายนอกของเรากาโซ ฮิโตสุจิ